ครับพี่น้องเพื่อนทุกคนไอเสียงก็เฮ็ดคลิปงานโมนี่แล้วพี่น้องบุกไปใส่มาก็จะเตรียมพี่น้องเฮ็ดมา3 ปีแล้วครับยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องกินน้ำตกคอหมูย่างกันครับเป็ดสุกนอนไม่พี่น้องเลยแซ่บๆกันนี่ครับพี่น้องผักก็มีหัวปลามีแตงครับพี่น้องขอตาพี่น้องแบบพวกหมูย่างติดมันพี่น้องแซ่บได้พี่น้องนี่แตงวันพี่น้องนี่แบบบ่ได้ลำตกพี่น้องนัวคือกันพี่น้องเสียบเอือบเกลือจังไปอย่างเอือบเกลือใส่สโลนเนี่ยนิดหน่อยพี่น้องเนื้ออ่อนนุ่มดีขนาดพี่น้องแต่ละเนี่ยพี่น้องพริกเนื้อขาวๆนี่เผ็ดดีเลยพี่น้องเลยมีตึกต้นใหญ่ต้นหน่อยพี่น้องยุบต้นใหญ่พี่น้อง
เสียก็กินให้พี่น้องเบิ่งคือหรอกครับพี่น้องเฮ็ดจังกินก็หลายนาทีแล้วครับพี่น้องกินให้พี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องฝากพี่น้องทุกคนครับเพิ่นเก่าเพิ่นใหม่เขามาเยี่ยมมาชมไอ้เสียงเด้อครับพี่น้องไอ้เสียงก็เฮ็ดมาโดนแล้วครับพี่น้องมาละ 2-3 ปีแล้วครับขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่เขามาให้กำลังใจไอ้เสียงครับ